ช่อง YouTube ช่องหนึ่งเจ้าของจากไปแล้วแต่คนกดติดตามยังไหลเข้ามาไม่หยุดล่าสุดตัวเลขขึ้นไปแตะ 1,370,000 คน ถ้าเทียบเป็นทรัพย์สินก็คือที่ดินทำเลทองผืนหนึ่งเลยนะครับแล้วคนที่ถือกุญแจอยู่ในมือตอนนี้กลับบอกออกมาสั้นๆว่าไม่ขอทำต่อทั้งที่ตัวเองก็ชอบเที่ยวเหมือนกันทั้งที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรใครที่ตามเรื่องของน้องฮารุนโซโล่มาตั้งแต่วันแรกคงจำได้ว่าคนที่ยืนอยู่หน้างานตลอดครึ่งเดือนของการตามหาคือคนที่แฟนๆเรียกกันว่าพี่มอสแล้ววันนี้มีข้อมูลที่ส่งเข้ามาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งว่าตัวพี่มอสเนี่ยไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของน้องฮารุนด้วยซ้ำเอาตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะมันเปลี่ยนน้ำหนักของเรื่องทั้งหมดสื่อหลายเจ้าตอนแรกรายงานตรงกันว่าเป็นพี่ชายแต่พอเรื่องเดินมาถึงวันงานมีการระบุชัดขึ้นว่ามอสหรือนายสมศักดิ์บุตรศรีเจ้าของ Facebook K Luz Moss ที่เป็นศูนย์กลางแจ้งข่าวทุกอย่างเนี่ยเป็นพี่ลูกน้องเป็นกำลังหลักที่ช่วยครอบครัวมาโดยตลอดคือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือญาติที่วิ่งแทนพ่อแม่ให้ไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์ตามสายเลือดโดยตรงเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำแต่กลายเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดในเรื่องนี้ทีนี้ลองดูของที่วางอยู่ตรงหน้าครอบครัวนะครับช่อง YouTube ของน้องฮารุนเปิดเมื่อเดือนธันวาคมปี 2564 คลิปแรกคืออินเดียคนเดียว60วันตอนที่น้องยังอยู่ยอดผู้ติดตามอยู่ราว 970,000 กว่าคนหลังข่าวเศร้าออกไปตัวเลขขยับเป็นล้านต้นๆแล้วไหลมาถึง 1,370,000 ในตอนนี้ Facebook อีก3ล้านกว่ารวมทุกช่องทางแล้วเกิน3ล้าน4ส่วนบริษัทฮารุนโซโล่จำกัดที่น้องจดทะเบียนไว้เองปีแรกทำรายได้เกือบ 1,900,000 บาทกำไรสุทธิ 660,000 กว่าบาทนี่คือของจริงจะจับต้องได้ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆแล้วพี่โมสบอกว่าอะไรบอกว่าช่องของน้องอาจจะไม่ได้สานต่อเพราะเชื่อว่าสิ่งที่ฮารุนทำไว้ดีอยู่แล้วประโยคเบาๆแค่นี้แหละครับแต่มูลค่าที่เดินผ่านหน้าไปไม่ใช่น้อยเลยคุณผู้ชมลองคิดตามผมนะฮะถ้าเป็นคนอื่นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดคือหยิบช่องมาทำต่อเปลี่ยนหน้าคนเล่าคงคอนเซปต์เดิมแบกเป้ลุยเดี่ยวเอาแฟนคลับล้านกว่าคนที่มีอยู่แล้วมาเป็นฐานคลิปแรกยอดวิวถล่มทลายแน่นอนเพราะคนอยากดูว่าใครมาสานต่อนี่คือทางลัดที่ในวงการเขาทำกันจริงๆนะครับช่องที่เจ้าของเดิมหยุดไปแล้วมีคนมาต่อยอดก็มีให้เห็นเยอะไม่ได้ผิดอะไรแต่ทั้งฝั่งของตัวพี่มอสเลือกไม่เดินทางนั้นทั้งที่ตัวเองก็ชอบท่องเที่ยวทั้งที่บ้านก็ไม่ได้มีตังค์เหลือเฟือผมมองอย่างนี้นะการปฏิเสธครั้งนี้มันแยกของ2 อย่างออกจากกันชัดมากอย่างแรกคือทรัพย์สินอย่างที่2คือตัวตนยอดผู้ติดตามเนี่ยเป็นทรัพย์สินกฎหมายก็รับรองแต่เสียงเล่าวิธีเดินวิธีทักคนแปลกหน้าในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าอันนั้นเป็นตัวตนแล้วตัวตนมันโอนไม่ได้พี่มอสถึงพูดว่าฮารุนมีเอกลักษณ์เส้นทางของตัวเองไม่มีใครแทนที่ใครได้พูดง่ายๆก็คือยอมให้ช่องหยุดนิ่งอยู่ตรงคลิปสุดท้ายดีกว่าให้มันเดินต่อในเสียงที่ไม่ใช่เสียงของน้องมาดูอีกด้านหนึ่งครับเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอๆกันก็คือตลอดครึ่งเดือนของการตามหาทั้งพี่มอสและพี่โกะไม่เคยหยิบแสงของน้องมาส่งให้ตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวลำดับมันเป็นแบบนี้นะฮะวันที่13 กรกฎาคมเป็นวันที่ครอบครัวคุยกับน้องครั้งสุดท้ายปกติน้องจะอัปเดตทุก 4-5 วันพอเงียบยาวผิดปกติทักไปก็ไม่ตอบโทรไม่ติดจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมพี่มอสถึงโพสต์ประกาศตามหาผ่าน Facebook ข้อความตอนนั้นไม่มีคำหวือหวาอะไรเลยมีแต่บอกว่าย่าเป็นห่วงมากอยากรู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างแล้วขอคำแนะนำว่าต้องติดต่อหน่วยงานไหนต่อพอเรื่องแตกปุ๊บทั้งกรมการกงสุลทั้งสถานทูตทั้งคนไทยในจอร์เจียก็เข้ามาช่วยกันเต็มที่วันที่ 29 กรกฎาคมมีการยืนยันว่าพบร่างน้องในโรงแรมกลางกรุงทบิลิซีระหว่างทางเนี่ยครับคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่ามันไม่มีไลฟ์ร้องไห้ไม่มีการขายของไม่มีการชวนคนมากดติดตามช่องใหม่ของใครตรงกันข้ามวันที่ 1 สิงหาคมทางฝั่งของตัวพี่มอสยังต้องออกมาแถลงตัดไฟแต่ต้นลมยืนยันว่าครอบครัวไม่เคยเปิดรับบริจาคและไม่เคยมอบหมายให้ใครเปิดรับแทนพร้อมบอกตรงๆว่าไม่ต้องการให้ความสูญเสียครั้งนี้ถูกเอาไปใช้แสวงหาผลประโยชน์ครอบครัวมีความตั้งใจเดียวคือพาน้องกลับบ้านอย่างสมเกียรติพอถึงวันงานครอบครัวรับได้แค่การร่วมเป็นเจ้าภาพและของใช้ในงานพวกเต็นท์โต๊ะเก้าอี้พัดลมน้ำดื่มสุขาเคลื่อนที่ส่วนเงินสดไม่รับวันที่ 11 สิงหาคมวันชาปนกิจที่วัดรังสีชัชวาลคนมากันเกือบหมื่นคนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มาเป็นประธานสิ่งที่พี่มอสโพสต์หลังงานไม่ใช่การขอบคุณลอยๆนะฮะแต่เป็นการกราบขออภัยว่าคนมามากกว่าที่คาดไว้ครอบครัวอาจดูแลไม่ทั่วถึงถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องต้องขออภัยอย่างสูงโอ้โหตรงนี้ผมนั่งอ่านแล้วเงียบไปพักหนึ่งเลยครับคนเพิ่งเผาน้องเสร็จยังต้องมาห่วงว่าแขกได้กินน้ำครบไหมแล้วในวันเดียวกันนั้นสิ่งที่พี่มอสลงในสตอรี่ไม่ใช่ยอดวิวไม่ใช่ตัวเลขอะไรทั้งนั้นเป็นภาพร่วมเฟรมของคุณย่าบัวสงเพื่อนสนิทของน้องตัวพี่มอสเองพี่สาวแล้วก็ภาพของน้องฮารุนแคปชั่น2 ค
ยิ้มนะ วันที่ 12 สิงหาคมญาติเก็บอัฐิที่วัดประพรมน้ำหอมตามประเพณีแล้วมีการเตรียมนำเท่ากระดูกส่วนหนึ่งไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงเหตุผลที่ผู้ใหญ่ในบ้านให้ไว้คือแม่น้ำโขงมันยาวไกลไหลผ่านหลายประเทศอยากให้น้องได้เดินทางต่อในแบบที่น้องชอบส่วนอัฐิที่เหลือเก็บไว้ทำบุญครบ100 วันแล้วค่อยนำไปอยู่กับพ่อของน้องพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่วันแรกที่ประกาศตามหาจนถึงวันเก็บอัฐิไม่มีจังหวะไหนเลยที่2 คนนี้หันกล้องมาที่ตัวเองเดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่าของที่กองอยู่ในงานวันนั้นสุดท้ายมันไปลงที่ไหนแต่ขอแวะเรื่องที่ครีเอเตอร์สายเที่ยวควรฟังก่อนสักหน่อยคุณผู้ชมครับเคสน้องฮารุนมันไม่ใช่เคสตกเขาไม่ใช่เคสหลงป่าน้องเสียชีวิตในห้องพักโรงแรมกลางเมืองหลวงผลชันสูตรซ้ำที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เมื่อวันที่ 6 สิงหาเบื้องต้นระบุภาวะระบบหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายไม่พบรอยฟกช้ำไม่พบกระดูกหักอวัยวะอื่นปกติเหลือแต่หัวใจที่ต้องตรวจชิ้นเนื้อและพันธุกรรมเพิ่มซึ่งเกี่ยวกับภาวะไหลตายบวกกับผลตรวจสารพิษที่ยังไม่ตัดทิ้งกรอบเวลาที่หมอให้ไว้คือ 1-2 สัปดาห์นับจากวันที่ 6 ก็คือช่วงนี้แหละครับยังไม่มีการแถลงเพิ่มบทเรียนที่ผมว่าคนไทยมองข้ามกันเยอะที่สุดไม่ใช่เรื่องป่าเขานะฮะมันคือ3อย่างง่ายๆอย่างแรกจังหวะเช็คอินครอบครัวน้องรู้ตัวว่าผิดปกติเพราะน้องเคยอัปเดตทุก 4-5 วันแล้วอยู่ๆเงียบถ้าไม่มีจังหวะเดิมให้เทียบก็จะไม่มีใครรู้ว่าเงียบนานผิดปกติแล้วอย่างที่2คนที่บ้านต้องรู้ว่าคุณนอนที่ไหนชื่อโรงแรมอะไรเมืองไหนไม่ใช่รู้แค่ชื่อประเทศเพราะเวลาต้องให้ตำรวจต่างแดนเข้าไปเปิดห้องเขาต้องมีที่อยู่ที่ชี้ได้อย่างที่3อันนี้พูดกันน้อยมากคือสุขภาพหัวใจของคนที่เดินทางคนเดียวเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นในห้องปิดตายต่อให้อยู่กลางเมืองที่มีสัญญาณครบก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีรวมความแล้วคือความเสี่ยงของสายเดินทางเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความห่างไกลอย่างเดียวมันอยู่ที่ว่ามีใครรู้ตำแหน่งคุณณวันนี้บ้างทีนี้กลับมาที่ประโยคที่ผมว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้จริงๆครอบครัวไม่สนใจมรดกหรือชื่อเสียงกับไม่มีใครแทนที่ใครได้2ประโยคนี้มันสวนทางกับยุคสมัยแรงมากนะครับเพราะในทางกฎหมายไทยคลิป YouTube เนี่ยถือเป็นงานโสตทัศนวัสดุได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ปี 2537 นานถึง 50 ปีนับจากวันเผยแพร่ครั้งแรกอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาอธิบายชัดว่าถ้าไม่มีพินัยกรรมสิทธิเหล่านี้ตกแก่ทายาทโดยธรรมตามลำดับและแนะให้ยื่นศาลตั้งผู้จัดการมรดกเพื่อดูแลบัญชีและรายได้ต่อทางสมาคมศิษย์เก่ารัฐศาสตร์เฮงก็ช่วยเดินเอกสารเรื่องนี้ให้ทายาทอยู่พูดง่ายๆคือประตูมันเปิดอยู่ตามกฎหมายทุกอย่างแต่คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะประตูเปิดอยู่ไม่ได้แปลว่าต้องเดินเข้าไปครอบครัวเป็งสุขเลือกใช้สิทธิ์แค่ระดับปกป้องไม่ให้ใครเอาผลงานน้องไปทำมาหากินแต่ไม่ได้เลือกใช้สิทธิ์ระดับต่อยอดนี่คือความคิดคนละชุดกับที่โลกออนไลน์คุ้นเคยเลยนะครับทุกวันนี้เราถูกสอนให้มองยอดผู้ติดตามเป็นสินทรัพย์ที่ต้องส่งต่อเหมือนที่นาที่ต้องมีคนไถต่อปล่อยรกไม่ได้แต่ครอบครัวนี้มองว่าช่องของน้องไม่ใช่ที่นามันคือสมุดบันทึกของคนคนหนึ่งแล้วสมุดบันทึกเนี่ยมันปิดเล่มได้ผมเดาว่าสุดท้ายช่องน่าจะยังอยู่นะครับไม่ได้ถูกลบทิ้งเพราะทีมงานเดิมเคยเผยว่ายังมีคลิปที่ถ่ายค้างไว้อีกอย่างน้อย1ประเทศและต้องประสานญาติว่าจะเอายังไงต่อดูทรงแล้วรูปแบบที่ลงตัวที่สุดคือปล่อยคลิปที่น้องถ่ายเองไว้จนหมดแล้วหยุดไม่มีคลิปใหม่ที่ไม่ใช่ฝีมือน้องส่วนรายได้โฆษณาที่ยังเดินอยู่จากคลิปเก่าก็ตกเป็นของทายาทตามกฎหมายซึ่งอันนี้ต่างจากการเอาช่องไปทำมาหากินต่อนะฮะคนละเรื่องกันอีกอย่างที่อยากฝากไว้เลยใครทำคอนเทนต์อยู่ไปตั้งค่าตัวจัดการบัญชีที่ไม่มีการใช้งานของ Google ไว้ด้วยครับมันคือระบบที่ให้เราระบบล่วงหน้าว่าถ้าบัญชีเราเงียบเกินระยะเวลาที่ตั้งไว้ให้ส่งต่อข้อมูลให้ใครหรือให้ลบทิ้งตั้งไว้10 นาทีประหยัดเวลาคนข้างหลังเป็นเดือนปิดท้ายที่เรื่องซึ่งผมว่ายดงานที่สุดของงานนี้นะครับวันที่งานจบลงของที่แฟนคลับและผู้มาร่วมงานขนมาให้กองอยู่เต็มบ้านทั้งพัดลมทั้งข้าวสารทั้งข้าวของเครื่องใช้อีกจำนวนมากปรากฏว่าครอบครัวไม่ได้เก็บไว้ใช้เองแต่เลือกส่งต่อออกไปเป็นทานให้วัดโรงพยาบาลและชุมชนห่างไกลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้น้องถ้าถามว่าทำไมต้อง3ที่นี้ผมว่ามันไม่ได้สุ่มเลือกนะฮะวัดคือที่ที่รับน้องในวันสุดท้ายเป็นทั้งที่ตั้งศพและที่เก็บอัฐิรอครบ100 วันโรงพยาบาลคือปลายทางที่ทุกครอบครัวที่เพิ่งเสียคนไปกระทันหันจะเข้าใจดีที่สุดว่าของใช้ในนั้นมันขาดตลอดส่วนชุมชนห่างไกลเนี่ยมันคือลายเซ็นของน้องฮารุนโดยตรงเพราะคลิปสุดท้ายที่น้องปล่อยก่อนเดินทางคือหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณในเขตอุทยานคนแบบนี้แหละที่น้องเดินเข้าไปหาตลอดชีวิตการทำงานพูดง่ายๆครอบครัวไม่ได้เปลี่ยนความอาลัยเป็นเงินแต่เปลี่ยนเป็นของที่ส่งถึงมือคนแบบเดียวกับที่น้องเคยไปนั่งกินข้าวด้วยคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้ไม่ได้รวยเงินทองเลยเด็กกำพร้าที่โตมากับย่าเคยเป็นหนุ่มโรงงานค่าแรงวันละ300แต่สิ่งที่คนทั้งประเทศเห็นใน2 สัปดาห์นี้คือครอบครัวที่ปฏิเสธเงินบริจาคปฏิเสธการสานต่อช่องล้านกว่าซับและยังเอาของในงานศพไปแจกต่ออีก
เรื่องที่ยังไม่จบก็คือผลตรวจแลบทั้งชิ้นเนื้อพันธุกรรมและสารพิษที่กรอบเวลาครบพอดีช่วงนี้กับเอกสารชันสูตรฉบับเต็มจากฝั่งจอร์เจียที่ไทยขอไปใครอยากรู้ว่าคืนนั้นในห้องพักกลางกรุงทบิลิซีเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมจะเกาะติดมาเล่าให้ฟังทันทีที่มีการแถลงออกมา